Yeah, first before I talk about the game, ก่อนพูดถึงเกมนี้นะครับ I'd like to say a big thank you to our fans. อยากขอบคุณแฟนบอลก่อนนะครับ In the last 2 games, we've not got the results, ใน2เกมล่าสุดที่ผ่านมาไม่ได้ Their เป็นแข่ง support ในโอกาส deserves. แต่ว่าเขาก็มาเชียร์พวกเราครับ so that's the first point I would like to make to our fans because ก็อยา they กจะ are พูดถึงแฟนครับ fantastic. เขายอดเยี่ยมมากแฟนบอลบุรีรัมย์ Even in the good times, ถึงมันจะเป็นช่วงเวลาที่ดี but in the last 2 games แต่2 when เก we've ม not ที่ผ่าน been มา so good, ถึงแม้เราจะไม่ดีครับเพียงพอครับ they've not changed, เขาก็ไม่เปลี่ยนครับแฟนบอลเรา and that means a lot to the มี team. ความหมายมากกับทีม It means a lot to me. มีความหมายมากกับโค้ชครับ So I thank them. ขอบคุณครับ As regards to the game, เราพูดถึงเกมนะครับ of course we're disappointed, แน่ we're นอนเรา hurt. ผิดหวังเราเจ็บปวดครับเราเศร้า We can't get away from the fact that in certain moments of the game we weren't good enough today. แน่นอนว่าช่วงของเกมเราไม่ดีเพียงพอครับในวันนี้ And that's the same for the last game. ก็เหมือนกันเกมล่าสุดที่ผ่านมา But what I will say is แต่ที่โค้ชจะบอกนะครับ this group of players, กลุ่มนักเตะทีมเราพวกนี้ if my calculations are correct, ถ้าโค้ชคำนวณถูกนะครับ have played 53 games ทั้งหมดตอนนี้เล่นมาให้3เกมแล้ว this season. ทั้งฤดูกาลนี้ Obviously, all eyes are on the last 2 แน่นอน games, ว่าตอนนี้ทุกคนก็จับตามองที่2เกมล่าสุดที่ผ่านมาครับ and quite rightly so, แน่นอนก็ได้ครับ because this football club ว่าทีมสโมสรนี้ demands success, ต้องการความสำเร็จครับ and we have a responsibility to live up to that pressure. เราต้องรับผิดชอบต้องเจอความกดดันให้ได้ครับ But what I'll say is แต่ที่โค้ชจะพูด these players need to be judged นักเตะเราต้องตัดสินโดย on the previous 27 games in the league, ใน27เกมก่อนนี้ในลีกนะครับ27เกมก่อนหน้านี้ where they got themselves in a fantastic position ที่ทำหน้าที่บทบาทได้ดีมากครับ to be champions ในการเป็นแชมป์ before the league finishes. ก่อนลีกจบด้วยซ้ำไป So let's not forget ต้อ that. งไม่ลืมครับ So we'll dissect the performances. ก็ต้องมาดูผลงานเรานะครับ We have to work hard to fix it ก็ and ต้อง make it ทำงานหนัก better. เพื่อแก้ให้มันดีขึ้น We have to learn individually and collectively, แต่ละคนก็ต้องเรียนรู้ไปแล้วรวมเป็นทีมด้วยครับ and we have to move forward ต้องมองไปข้างหน้า to attack the next 2 trophies, what we're still in contention for. ใน2ถ้วยที่เหลือก็ยังมีโอกาสได้แชมป์อยู่นะ So that's a big thing that I need to remind the players ก็ต้องบอกนักเตะครับทุกคน of what we've got to come this season. ที่เราต้องการอะไรจากฤดูกาลนี้ครับ During the season so far, ก็ทั้งฤดูกาลที่ผ่านมาถึงตอนนี้ the players have shown quality, นักเตะโชว์ความสามารถคุณภาพ togetherness, ช่วยกันนะเป็นทีม desire, ความกระหาย commitment, ขันเต็มที่ okay, and focus. และโฟกัสครับตั้งใจ We've fallen short the last 2 games, ผ่านมา2เกมล่าสุดที่ผ่านมาครับ but these players have shown a lot this season, แต่นักเตะทำให้เห็นเยอะครับในฤดูกาลนี้ and we'll go fight now until the end แล้วก็จะสู้ให้สุดจบฤดูกาลครับ to give everything เพื่อทำทุกอย่าง to win the next 2 เพื่อ trophies. ชนะ2ถ้วยที่เหลือให้ได้ครับ I know that's a long answer, คนรู้ว่าคำตอบที่ยาวมัน but that's the way I feel. แต่คนรู้สึกแบบนี้ครับ คือขออนุญาตถามต่อครับกับ2เกมที่ผ่านมาถ้าเกิดว่าถามโค้ชคืออะไรคือสาเหตุหลักๆอยากให้โค้ชพูดว่ามันเกิดอะไรขึ้น We give away uncharacteristic goals. ก็เราเสียประตูที่แบบไม่ควรจะเสีย I think one side of our game which I feel has improved since I arrived is the defensive part of our game. แต่ที่โค้ชรู้สึกได้ตอนนี้ตั้งแต่ผมมาคุมก็คือเกมรับเราดีขึ้นครับ And the goals we give up in the last 2 games แต่ were ประตูที่เสียใน2นัดล่าสุด uncharacteristic of what we've done for the last 5 to 6 months. มันไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นในก่อน 5-6 เดือนนี้ก่อนอันนี้ครับที่เราทำไม่ดี So we need to get back to our consistency of defending. ก็ต้องกลับมาทำให้ดีต่อเนื่องเหมือนที่ผ่านมาครับ In both games we created chances. ทั้ง2เกมที่ผ่านมาเราสร้างสรรค์โอกาสได้ So we have to look at the clinical side of our game as well. ก็ต้องดูส่วนสำคัญของเกมด้วยนะครับ But again, the team have shown that they can be really strong defensively แต่ทีมโชว์เห็นแล้วว่าสามารถเล่นเกมเราได้ดีมาก and really clinical in attack. แล้วก็จังหวะเกมลุกก็ต้องทำให้ดีครับ For the last 2 games we fell short. แน่นอนว่า2เกมที่ผ่านมาทำได้ไม่ดีพอ And it's important that as a team we fix that quickly เราต้องแก้ให้เร็วครับปัญหาพวกนี้ so we can go attack the next 2 trophies which are available for จะ us ได้ไปเล่น for ใน the rest 2 of ถ้ the วย season. ที่เหลือในฤดูกาลนี้ได้ครับ โอเคครับและจากผลการแข่งขัน2เกมที่ผ่านมาแล้วจะไปเจอแมตช์ใหญ่เจอกับยาโฮเดลซิงเนี่ยมันจะมีผลขนาดไหนและคนมีวิธีการจัดการแบบไหน Of course, the obvious answer I'm going to say no, แน่นอนก็ไม่ส่งผลนะครับ but that is a truthful answer for me. ก็คือคำตอบของโค้ชครับ You know, the players won't be driven by these last 2 results. นักเตะเราไม่ได้ต้องมาเจอกับผลการแข่งขัน2นัดนี้แล้วไปทำให้เราไม่มั่นใจนะครับ What I do have is a very honest group of players, เราเป็นนักเตะที่มีความจริงใจ a very committed group of เรา players. นักเตะเราเต็มที่ครับ Okay, and how we dissect games within our changing room ก็ต้องไปดูกันในห้องแต่งตัวว่าเราคุยกับเกมว่ายังไงบ้าง is very honest with each other. ก็คุยกันแบบเปิดใจครับตรง That's important that if you're honest with each other, ๆสำคัญถ้าเราจริงใจกับกัน open และ to กันครับ analyse your mistakes ก็ผิดพลาดอันไหนผิดพลาดเราไป and กันได้ willing to put them right, แล้วทำให้มันถูกต้องครับ then that
progression can happen. มันก็สามารถดีขึ้นได้ครับ You know, and I've got a group of players in there who want นั to ก do เตะเรา that. ต้องการทำอย่างนี้ครับ พูดถึงเกมที่เจอยาโฮตอนเนี้ยยาโฮเขาเพิ่งจะได้อาลิฟไอมานที่เจ็บไป 5-6 เดือนเนี่ยที่เป็นคีย์แมนคนสำคัญกลับมาซึ่งเป็นผู้เล่นที่ก็ค่อนข้างที่จะทำอันตรายให้กับบุรีรัมย์เวลาเจอกันได้ตลอดสำหรับโค้ชเนี่ย Yeah, we'll know everything about the Johor team. ก็เรารู้ทุกอย่างกับยาโฮอยู่แล้วครับ You know, as the players, I've got a fantastic group of staff เรามีกลุ่มนักเตะแล้วก็สตาฟที่ดี who work very hard to ที่ทำงานหนัก analyse our opposition. ต้องวิเคราะห์คู่แข่งให้ดีครับ Any team is not about one player. ก็ทุกทีมไม่ได้ขึ้นอยู่กับใครคนใดคนหนึ่งครับ You know, other teams may talk about one player. อาจจะทีมไหนจะพูดเรื่องถึงนักเตะบางคนคนใดคนหนึ่ง From what I've seen of Johor, they're a very good team, แต่ยาโฮเป็นทีมที่ดีครับที่โค้ชเห็นมา and we have to match that. ต้องจัดการให้ได้ครับทำให้ได้ But we've shown in games this year that we're a very good team as เรา well. เป็นทีมที่ดีเหมือนกันครับในลีกที่ผ่านมา So we have to prepare for what the opposition are going to bring, ว่าจะต้องเจอคู่แข่งยังไงครับ but we have to have an understanding that we are dangerous as well. แน่นอนเราทีมเราอันตรายเหมือน So กัน we have to raise our level of performance จะ to ต้อง that as ทำให้ well. ดีครับ Yeah, well, once again, our fans แน่ fantastic. นอนแฟนบอลบุรีรัมย์ยอดเยี่ยมมากอยู่แล้วครับ You know, and that's fully appreciated, and I said that at the start of the ข interview. อบใจมากแต่พูดตั้งแต่เริ่มต้นแล้วครับ But you know, the rest of the fans made for a really good atmosphere. แต่แฟนบอลท่านเดียวก็สร้างบรรยากาศที่ดีครับ We know at the start of the game it would be very intimidating. ก็แน่นอนต้นเกมมันก็ You know, the stadium's very tight, very ส small. นามเล็กครับสนามแคบ These kind of atmospheres are what players want to play in. บรรยากาศนี้ก็คือนักเตะชอบเล่นอยู่แล้วครับ So yeah, they got the victory today. แน่นอนเขาชนะวันนี้ I congratulate them. ก็ยินดีด้วยนะครับ But like I said, we'll take a lot of learning from this. เรา And, ก็ต้องเรียนรู้ไปครับจาก you know, I've เรื่อง got นี้ full belief in the players in the โค้ช dressing มั่ room. นใจในนักเตะในคนแต่ตัวเราครับ